ก่อนที่ทำอ่ะคือพ่อแม่ก็ไม่สนับสนุนเพราะว่ากีฬาสนุกมันเหมือนเป็นกีฬาแบบเด็กเกเรเล่นกันเด็กเกเรเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าจะขายได้เราคิดว่ามันมีความสามารถในการทำไม้สนุกออกมาได้ดีเราคิดว่าเราทำได้เราคิดว่าเราชนะเราถึงต้องลงมาทำอ่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะผมต้นนะครับเป็นเจ้าของไม้สนุกแบรนด์คนไทยนะครับต้นพระราม3คิวนะครับส่วนคนนี้ก็เป็นภรรยาครับชื่อเอ๋ครับก็เริ่มจากเป็นผู้เล่นแทงสนุกปกติเล่นมาตั้งแต่กี่ขวบ9 ขวบแต่ว่าก็แอบพ่อเล่นนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนข้างบ้านมีโต๊ะสนุกก็แทงเล่นกับน้องชายครับจนพอถึงช่วงระยะเวลาช่วงทำงานก็อาจจะมีหยุดเล่นไปนะครับแต่ว่าใจก็ยังรักสนุกอยู่ก็เลยหันมาสนใจเรื่องไม้สนุกใช้วิธีการลักจำนะครับไปโรงงานนู้นโรงงานนี้นะครับก็เหมือนกับว่าไปดูไปซื้อมาลองทดลองมาใช้แล้วก็แต่มันก็ยังไม่ถูกใจผมก็ต้องมาแต่งเองหลายๆอย่างผมก็ต้องมาแต่งน้ำหนักบาลานซ์ความสวยอะไรเงี้ยครับมาขัดเองทำมาขัดเองทำงานเองอะไรอย่างเงี้ยครับโดยการเริ่มจากช่างแค่คนเดียวผมมีกับช่างแค่2 คนช่วงแรกๆก็ยังไม่มีลูกค้าเยอะเท่าไหร่ไม่ผ่านด้วยงานไม่ผ่านงานก็ยังไม่ผ่านเราก็ต้องยังขายไม่ได้อะตอนนั้นไม่ได้เราก็แบบเหมือนก็ต้องไปหาความรู้หาข้อมูลต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องไม้สนุกจากต่างประเทศด้วยในประเทศด้วยแล้วก็มาลงมือทำจริงประมาณช่วงปีแรกเนาะถึงจะเริ่มมีลูกค้าที่แบบว่าเริ่มมาซื้อลูกค้าคนไทยอะเนาะลูกค้าคนไทยเริ่มมีลูกค้าต่างประเทศเหมือนกันใช่เพราะว่าเราเหมือนเข้าไปแนะนำตัวเองใน Snooker Forum ของ UK อะค่ะพอเรามีความพร้อมระดับหนึ่งอะเราก็เข้าไปแนะนำตัวว่าเราคือใครเราทำคิวยี่ห้ออะไรเรามีรุ่นอะไรบ้างเราก็เข้าไปแนะนำอย่างนั้นนะคะก็ได้ลูกค้ามา1 คนสกายคุยกันด้วยตอนนั้นอะขายได้ก็ดีใจมากแล้วอะคือแบรนด์ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าต้นพระราม3ต้นพระราม3นะฝรั่งเขาก็จะแบบชื่อมันแปลกๆแต่มันก็เป็นอะไรที่จำง่ายผมก็รู้สึกผมโอเคนะกับชื่อนี้เพราะว่าแบบมีความเป็นไทยเนาะก็มันไทยดีตอนแรกก็พยายามคิดแล้วล่ะค่ะว่าจะเอาชื่ออื่นไหมที่มันดูเป็นแบบอินเตอร์หน่อยแบบคนจำง่ายแล้วเราก็เหมือนคิดไม่ออกสักทีพี่ต้นบอกชื่อต้นนี่แหละต้นพระราม3ตอนแรกที่จะมาทำที่บ้านไม่เห็นด้วยก็เพราะว่างานประจำก็ดีอยู่แล้วแม่นอนไม่หลับ แม่ถึงก็ร้องไห้นอนไม่หลับนะครับนะแต่สำหรับเอ๋บอกว่าพี่ต้นออกเลยมาทำเลยถ้าเกิดแบบเหมือนเจออะไรที่เราชอบแล้วอ่ะแล้วเขาก็ชอบแล้วเขาก็ทำได้เอ๋ก็คิดว่ามันก็น่าจะโอเคนะคะเหมือนตอนนั้นเอ๋ก็ไม่ได้หวังว่ามันจะต้องแบบมีเงินเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแค่คิดว่าถ้ามันเลี้ยงตัวเองเลี้ยงตัวเขาเองได้อะแล้วไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ก็น่าจะโอเคละแรกๆมันก็ไม่ดีแรกๆก็มีฟีดแบ็กแบบเหมือนเรายังไม่อยู่ตัวน้องก็ยังมีแบบคืนบ้างหรือว่าแบบเพราะเราเริ่มจากศูนย์ต้องบอกว่าเราเริ่มจากศูนย์เพราะเราไม่มีประสบการณ์เรามีประสบการณ์แค่เล็กๆน้อยๆแต่ว่าพอเข้ามาทำจริงๆแล้วอ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นมันมีมากกว่านั้นซึ่งมันมีปัญหาแก้ทุกวันนะคะไปนั่งร้องไห้ก็มี ไปนั่งร้องไห้เพราะว่ามันเริ่มคนเดียวแล้วเอ๋เขาก็อยู่ต่างประเทศช่วงนั้นก็แบบเป็นแอร์อย่างเงี้ยก็คุยกันทุกวันแต่เหมือนกับว่าแบบบางอย่างเราจะเริ่มจากศูนย์อ่ะมันเริ่มจากเงินทุนแบบนิดเดียวอ่ะไม่เยอะแล้วเหมือนเวลาไปซื้อวัตถุดิบอย่างเงี้ยค่ะถ้าเวลาไปซื้อน้อยๆอ่ะเขาก็เหมือนเขาไม่อยากขายถ้าพูดตรงๆเขาก็ไม่อยากขายจุดเปลี่ยนแรกอะว่าน่าจะเป็นนักกีฬาที่เริ่มเข้ามาใช้ของพี่ต้นนักกีฬาต่างชาติอังกฤษน่าจะเป็นแบบไบรอันเดย์สตีเฟนแม็กไกวร์อะไรโซนนั้นปะใช่นักกีฬาเขาอยากได้คิวดีๆเขาก็อยากลองแบรนด์ใหม่เหมือนกันคนไทยเนาะเป็นแบรนด์คนไทยเขาก็อยากลองแล้วก็เราก็ทำให้เขาลองแล้วเขาก็ใช้แข่งตอนนั้นก็ดีใจนะได้ไม้ของเราได้ออกโทรทัศน์ได้ออกไปแข่งระดับโลกใช่ก็เป็นจุดเปลี่ยนแรกที่เราเริ่มมีคนรู้จักทางอังกฤษหรือว่าทางยุโรปทาง UK อะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็มีจุดเปลี่ยนที่2ก็คือนักกีฬาจีนซึ่งเขาเป็นนักกีฬาเบอร์1ของจีนนะฮะดิงเจินฮุยเราก็ทำไม้เขาลองเนาะแล้วก็เขาเอาไปใช้จริง
ซึ่งตอนแรกตอนจะเอาไปใช้เราก็ตกใจว่ามันอยู่ในโทรทัศน์มันจริงเหรอมันมีจริงเขาเอาไปใช้เราเห็นเลยกับตาเลยว่าเฮ้ยเขาเอาไปใช้เนี่ยระยะเวลา1 ฤดูกาลเราก็โอเคแล้วเนาะก็เป็นจุดเปลี่ยนเป็นจุดเปลี่ยนของเราเหมือนกันเราฝึกฝนกับเรื่องงานเรื่องช่างเรื่องอุปกรณ์ทุกอย่างเราต้องใส่ของคุณภาพให้หมดงานเราต้องละเอียดนะครับต้องสวยด้วยแล้วก็ดีด้วยบางทีจะมาใช้นิสัยแบบว่าสวยอย่างเดียวเพื่อทำไปขายมันไม่ใช่มันต้องมีคุณภาพด้วยเอาไปใช้ได้จริงแบกใช้ได้จริงก่อนจะส่งเนี่ยลูกค้าพี่ต้นก็จะเป็นคนเช็คทุกตัวเช็คไม่ได้เช็คว่าสวยไม่สวยนะคะคือหมายถึงว่าพี่ต้นเนี่ยลองแทงเลยว่าแบบเฮ้ยได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้เนี่ยเราไม่ส่งทำใหม่ก็ทำบอกให้ลูกค้ารอก็น่าจะเป็นเรื่องอย่างนี้มากกว่าใส่ใจอะผมว่าผมใส่ใจที่เป็นการปากต่อปากแล้วก็ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำก็มีค่ะถามว่าคิวถูกอะราคาถูกหน่อยอะเราก็ใส่ใจเหมือนกับเขาเอาเงินมาให้เราแล้วอะเราก็ต้องดูแลเขาให้เต็มที่ใช่ไหมเหมือนเปรียบเสมือนคิวเนี่ยเหมือนคิวเพื่อนเราเองตัวรุ่นเริ่มต้นทุกรุ่นของที่ร้านนะคะมันจะเป็นแฮนด์เมด100%คือก็จะมีใช้เครื่องจักรเข้ามาผสมอาจจะเป็นเครื่องกึ่งในการทำน้ำหนักหรือว่าการเหลาตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราจะไม่ใช้พวกมันจะมีคิวที่เรียกว่าเป็นคิวจำปาแหลมเนาะอันนั้นเขาจะใช้เครื่องทำแต่ที่นี่ก็คือเป็นฝีมือคน 100% เลยแฮนด์เมดโดยฝีมือคนไทยนะครับโดยฝีมือคนไทย 100% เลยวัตถุดิบของคิวที่ใช้ก็หลักๆเลยก็มาจากต่างประเทศนะครับแทบจะแบบประมาณ 80% เลย 20% ก็อาจจะแบบประเทศเพื่อนบ้านเรานิดหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่หลักๆเนี่ยเราใช้ของนำเข้าหมดเลยเป็นของดีของคุณภาพแล้วเราก็คัดมาแล้วด้วยค่ะจริงๆอย่างไม้หน้าเนี่ยมันก็มีแอชกับเมเปิลเนาะแอชกับเมเปิลก็มาจากอเมริกาเมเปิลก็แคนาดาลูกค้าบางคนที่เขาลึกซึ้งอ่ะเขาก็จะถามเลยว่ามาจากไหนแต่เราก็บอกตรงว่ามาจากนี่เพราะเมืองไทยมันปลูกไม่ได้อยู่แล้วส่วนอนาคตเราก็คิดแล้วว่าทำไปเรื่อยทำให้มันดีเข้าไว้ทำทุกอย่างปรับปรุงทุกอย่างให้มันดีขึ้นอะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องปรับให้มันดีขึ้นสักวันหนึ่งโอกาสมันก็จะมาเองเราแค่พยายามในจุดของเราทำให้มันดีให้มันมีคุณภาพทำไปเรื่อยๆทำดีไงก็ทำต่อไปเหมือนคีปสแตนดาร์ดคีปคุณภาพของเราเอาไว้อะค่ะถึงจุดเปลี่ยนถึงโอกาสของเราเดี๋ยวมันมาเองมันก็มาเองผมก็มั่นใจว่าแบรนด์เราเนี่ยคือเข้าใจอะใส่ใจผู้เล่นคือบางทีลูกค้ามาถามเรามีคำตอบให้หมดเลยบางที่ก็ตอบไม่ได้แต่เราก็ตอบได้หมดแล้วมันก็คือเรื่องจริงเพราะว่ามันคือประสบการณ์จริงเราเริ่มจากศูนย์จริงๆแต่ว่าจุดยืนของพี่ต้นคือการพัฒนาเหมือนพัฒนาคุณภาพมันไม่หยุดอ่ะมันไม่ตันอ่ะสำหรับจะคิดว่ามันก็ดีแล้วนะพี่ต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ต้นก็จะแบบมันต้องได้อีกดิมันต้องได้อีกดิจนลูกน้องบอกว่าลูกพี่ซนมากแต่ว่าเหนื่อยเขาเหนื่อยกันหมดทุกคนแต่ผมก็ใช่ไหมมันต้องซนมันต้องหาความรู้เรื่อยๆอย่าอยู่กับที่ถ้าอยู่กับที่เมื่อไหร่เท่ากับว่าคุณแพ้แล้ว